ฮาเลลูยา Hallelujah. ผมต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาบางคืนผมนอนไม่หลับ I gotta admit that these past few nights I haven't been able to fall asleep that well เพราะว่าผมกินกาแฟ because I've been drinking coffee. นอกนั้นหลับสบายทุกคืน Other than that coffee, I've been sleeping like a log. หลายคนเป็นห่วงผม A lot of people are worried about me. ไม่ต้องห่วงแล้วครับผมกำลังจะเป็นมีคนมีชื่อเสียง You can chill because I'm about to be a famous person. และท่านก็จะไม่สัมผัสความกังวลใจอะไรจากหน้าตาของผม You will not sense any anxiety from my face. นะครับผมจำได้ว่าข่าวที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรเราวันแรกนะครับผมได้อ่านตอนกำลังขึ้นเครื่องบินไปขอนแก่น I remember, the first news that came out on, our church, on the news, it happened when I was going on a plane to Konkan พอผมเข้าไป province. ในห้องที่พักนะครับพี่น้องที่นั่นน่ะก็ขยันขยอให้ผมไปกินเอาไปสุราษฎร์ก่อนวันนั้นไปสุราษฎร์เขาขยันขยอให้ผมไปกินรังนกที่เขาใส่ไว้ในตู้เย็น I'm sorry, it was actually Surat Thani province, but that was the brothers and sisters in Surat Thani province wanted me to have some bird's nest. Yeah. แล้วก็พอผมหยิบขึ้นมานี่นะครับรังนกนั้นไม่ใช่เป็นยี่ห้อชื่อเบลแปลว่าระฆัง The brand of those the bird nest was bell. That means a สี bell. แดง It was red. และพรีเซนเตอร์คือคุณหนุ่มกัญชัย And the presenter was Mr. Num Kanchai, a talk show host here. He's really famous on his TV show. คุณหนุ่มกัญชัยตีระฆัง หรือว่าเบล Mr. Num Kanchai is the one who's hitting this และพ bell ระวิญญาณตัดใน because ใจ he's the ผมบอกว่า presenter. เหตุการณ์นี้จะเป็นประโยชน์กับเจ้า And the Holy Spirit told me that this situation, this circumstance will be of good, be something good for you. นะครับพี่น้องถ้าเราพนันข้างที่ชนะแน่ๆยังไงเราจะกลัวอะไรจริงไหม If we putting our bets on the sides, that's definitely going to win. Why would we be scared? พลังแห่งความตายจะมีชัยชนะเหนือคริสตจักรก็หาไม่ได้ The power of death cannot win over the church. นะครับและนี่ก็คืออาจจะเป็นคำเทศนาการแรกในรอบ3 สัปดาห์ที่ผมได้เทศ This is the first teaching that I've taught in 3 weeks. ตลอด1 เดือนที่ผ่านมานะครับผมเดินทางเยอะมากๆนะครับ Along the course of the last month, I've been traveling a lot. นะครับผมเดินทางพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่กวางโจว I brought the kids to go to an educational field trip in Guangzhou, China. นะครับพอผมกลับมาเนี่ยผมก็บินต่อเช้าวันนั้นเลยนะครับไปเคนยา After I came back from China, I flew to Kenya. พอกลับมาจากเคนยานะครับอีกวันหนึ่งผมก็บินไปขอนแก่น And when I got back from Kenya, the next day I was flying to Konkan province. สุราษฎร์ Surat Thani, เชียงราย Chiang Rai. พอกลับมาปุ๊บนะครับก็ไปค่ายแหวกทะเลแดง As soon as I got back, we went to our annual church camp. แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปฟิลทริปของผู้นำนะครับที่เวียดนามอีก After the church camp, we flew to Vietnam for our leaders รวมๆก็เกือบเดือนทีเดียว in Vietnam. Along that course was about a month. นะครับจริงๆเขาน่าจะเรียกผมว่าด็อกเตอร์นักบินอะไรประมาณนี้นะฮะ They should call me Dr. Pilot. นะครับก็มีประสบการณ์หลายอันที่อยากจะมาแบ่งปันแล้วก็เล่าให้ฟัง There are many experiences that I wanted to share up here today. นะครับจริงๆผมก็คงจะมาเล่าในคำเทศไปเรื่อยๆนะครับ And I'll probably be telling about these experiences in the ทริปที่ประทับใจมากๆทริปหนึ่งคือทริปกวางโจว one trip that I felt really impressed was Guangzhou. นี่คือภาพกวางโจว This is the picture of Guangzhou, นะครับ China. แล้วก็ผมมีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็คิดว่าสอดคล้องกับสถานการณ์ที่คริสตจักรเราได้เผชิญอยู่ And we met of a circumstance, and I think that it's kind of what our church is facing right now นะ as ครับ well. ทริปกวางโจวเราพาเด็กนักเรียนกศนนี่นะครับไปทริปดูงานที่กวางโจว And this Guangzhou, we brought our Gosano ภาษาอังกฤษพูด NFE NFE kids out for this outing in China. จริงๆผมจะบอกนะผมจบปริญญาเอกที่จุฬานี่นะครับผมก็ได้วุฒิกศนมาเหมือนกันนะ I finished my PhD in Chulalongkorn University. I also have this NFE degree. นะครับเกือบ40 กว่าคนเนาะไป
ไปที่กวางโจว Almost 40 lives were ผมต้องเดินทาง went กลับ to วันที่ Guangzhou as well. 24 ประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับ I have ต้องเดินทางกลับประมาณวันที่ 24 เกือบเที่ยงคื we น had to travel back on the 24th about at midnight. นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในคืน 23 กลางคืนนะครับได้เกิดพายุขนาดใหญ่ที่สุดในรอบ 30 ปี เกิดขึ้นและมุ่งหน้าเข้าสู่ฮ่องกง What happened was on the night of the 23rd, a storm came in from Hong Kong นะครับถูฮ่องกง to Hong Kong. อ่า Sorry. ฮะอันนี้นะครับไม่ใช่ครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าฮ่องกงเนี่ยมันติดกับเซินเจิ้นและเซินเจิ้นเนี่ยมันติดกับกวางตงกวางตงติดกับกวางเจาก็คือเมืองที่เราไปนี่แหละ Hong Kong's connected to Shenzhen, and Shenzhen is connected to Guangdong, and Guangdong is connected to Guangzhou, which was the course of where the storm was going. แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีคนมาบอกว่าสนามบินจะปิดผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดกลางคืน And everyone was talking and telling us that the airport's going to close, the airport's going to close, and I didn't know because it was nighttime. พี่น้องรู้ไหมพอขึ้นมาวันที่ 24 ตอนเช้านะครับกวางเจากลายเป็นเมืองร้าง And on that 24th, Guangzhou became like an abandoned เซ city. เว่นปิดแท็กซี่ไม่ 7-Eleven มี closed, no taxis, ร้านอาหารปิดทั้งหมดเลย no restaurants at เขา all. เตรียมรับพายุกัน They were getting ready for the storm. แล้วที่เจ๋งมากก็คือว่าผมต้องเดินทางกลับเพื่อจะบินต่อ And the cool thing is, I had to fly back that night to go travel to Kenya. ผมต้องบินตอนเช้าไปเคนยา I had to fly to Kenya in the morning. การที่พายุเข้าแล้วสนามบินปิดหมายความว่าผมจะไม่สามารถไปได้ That storm that came in and that the airports were closed, that meant I could not fly to Kenya because เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินตอนเช้าผมต้องพวกเราต้องวิ่งไปซื้ออาหารมาเพื่อจะซัพพอร์ตคนที่อยู่ในทริปทั้งหมดที่เป็นเด็ก it was an emergency because we had to go get, emergency supplies and food for the kids that went because it was such a, extreme situation. โรงแรมที่เราพักเนี่ยมันติดกับแหล่งช้อปปิ้งหลักของกวางโจวเลยนะครับชื่อเป่ยจิงลู่ร้านอาหารจำนวนไม่ใช่ร้าน2ร้านนะครับเป็นพันร้านปิดหมด And the place that we were staying at was closest to the biggest shopping center in Guangzhou, China, and it was called Beijing Road. But all the shops were closed. คุณทีมนะครับแจ้งมาว่าสนามบินขึ้น black out คือไม่มีสายการบินเลย Miss Team, who works at Suvarnabhumi Airport, she told us that the airports were blacked out, so no flights were going in and out from คุณอ้อ China. คุณเบียร์นะครับไปหาห้องพักที่แบบใหญ่ๆเพื่อจะจุคนได้เพื่ออาจจะต้องนอนต่ออีกคืนหนึ่ง And Miss Aw and Mr. Beer, Mrs. Aw and Mr. Beer, they got us like a bigger hotel room in case we had to stay another night. ผมรู้สึกว่าเหมือนวันสิ้นโลก It was like Armageddon, the end of the world. และความหวังที่ได้เดินทางที่มันลิบหลี่มาก And the hope of flying back was so teensy ผม weensy. บอกอิงบอกว่าไปบอกแม่ด้วยนะว่าอาจจะต้องเลื่อนไฟ And I told Ying to tell her mom that maybe you guys have to change your flight พอผมเช็ค schedule เข้าไปใน time. โปรแกรมนะครับทุกสายการบินในประเทศยกเลิกหมด And when I checked in the phone program, it said that every single flight was like in the country. พี่น้องคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญไหมฮะ Do you guys think that this is a coincidence? นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเจอพายุเวลาเดินทาง This is not the first time that I've met a storm when I was about to travel. นะครับตอนผมไปที่อเมริกาไปชิคาโกตอนเครื่องลงปุ๊บผมจะขึ้นเครื่องทันแน่ๆนะครับมีเวลาตั้งชั่วโมงหนึ่งอยู่ดีๆพายุเข้าตอนเครื่องจอดเลยก็ต้องหยุดอยู่บนแท็กซี่รันเวย์อีก40 นาที And when we were in America, we were in Chicago, suddenly, as soon as we landed, we definitely had time to go to the next plane because we were boarding for another plane. But suddenly, as we landed, a storm just came in. ตอนผมจะออกจากชิคาโกเดินทางไปที่นิวยอร์กนะครับเพื่อจะไปสนามบินนะครับอยู่ดีๆผมขึ้นเครื่องแล้วนะครับอยู่ดีเขาให้ผมลงจากเครื่องแล้วก็แคนเซิลไฟล์เลยบอกพายุเข้าที่นิวยอร์กอีกรอบ And then after that, we got another plane, and then I was already on the plane, but they kicked us off because a storm came into ผม New รู้ใน York. จิตวิญญาณเลยว่าพายุเนี้ยมันมาเพื่อขัดขวางไม่ให้ผมไปที่เคนยา I knew that this storm that came in, as referring to one in Guangzhou, it says that it's like it was definitely blocking me from going to Kenya. พี่น้องความเชื่อคือการเชื่อในใจและประกาศออกมาผมพิมพ์ลงไปในกลุ่มไลน์บอกว่าวันนี้เราจะได้กลับบ้าน And I used our faith. We used faith, and we declared in the line group and in the group chat that we are going home today. นะครับในที่สุดนะครับพี่น้องที่โบสถ์ก็ร่วมกันอธิษฐานเผื่อ And in the end, we were our church members. We were praying for this situation to อา pass จารย์ by. บุ๊กส่งแผนที่
อากาศมาให้ผมดู Pastor Brooke sent me like a weather map of like how the circumstances were of the ฮ่อง weather. กงมาอยู่ข้างบน Hong Kong up there. มันตอนบ่ายสองมันเปลี่ยนทิศทันที มุ่งเข้าสู่เวียดนาม At 2 p.m. So from the course going to Hong Kong to Guangzhou, it บ่าย changed สาม to พายุ Vietnam. เลยบริเวณฮ่องกงและกวางเจาไปเลย So at 3 p.m. the storm it went off course and it went to another place. 6 โมงเย็นร้านชาบูที่กวางเจาก็เปิดในที่สุด 6 p.m. all the that hot pot place finally opened. สายการบินทุกสายการบินถึง 4 เที่ยวที่เราจองไว้ทุกเที่ยวบินไม่มีการยกเลิก Every airline renewed all the flights and all of our 4 flights that were going back to Bangkok were renewed. นะครับพายุลากาซาสลายหายโตไปในที่สุด The La Gaza storm, bye bye. ผมได้ขึ้นเครื่องนะครับ แล้วก็ลงเครื่องมาแล้วผมก็กลับมาอาบน้ำแล้วผมไปสนามบินเลยแล้วผมก็บินต่อไปเลยไปที่เคนยา So when we got back, I got a quick shower and then straight to Kenya. ตอนนี้เราเกิดนิวไวเคนยาแล้วเอง Now we have new wine in Kenya. Hallelujah. นี่คือพายุที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 30 ปี This was a storm that was the biggest in the course of 30 years. พี่น้องรู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยสิ่งนี้มันถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ด้วย You know, this was actually written in the Bible. พี่น้องมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ This was not a coincidence. นะครับบทเรียนนี้เกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่เช่นเดียวกัน ตอนที่พระเยซูกำลังเดินทางไปขับผีที่กาดาลา You know, this happened in the New Testament when Jesus was going to cast out devils in Gadara. เวลาเกิดพายุใหญ่หมายความว่ากำลังจะเกิดผลอย่างยิ่งใหญ่ When a big storm comes, it's a sign that we are going to be fruitful and multiply. นะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่ 8 ข้อ 23 บอกว่าเมื่อพระองค์เสด็จลงเรือสาวกของพระองค์ก็ตามพระองค์ไป ดูเถิดเกิดพายุใหญ่ไม่ต้องโฟนมันอยู่ข้างล่างป้าพิมพ์ให้แล้วไม่ต้องเปิด ดูเถิดเกิดพายุใหญ่ในทะเลจนคลื่นซัดท่วมเรือ แต่พระองค์บรรทมหลับอยู่ และสาวกก็ได้มาปลุกพระองค์ทูลว่าพระองค์เจ้าข้าขอโปรดช่วยข้าพระองค์พวกเราเถิดพวกเรากำลังจะพินาศอยู่แล้วพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าเหตุไฉนเจ้าจึงกลัว โอ้เจ้าผู้มีความเชื่อน้อย แล้วพระองค์ก็ทรงลุกขึ้นห้ามลมและทะเลคลื่นลมก็สงบเงียบทั่วคนเหล่านั้นอัศจรรย์ใจพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นคนอย่างไรหนอจนชั้นลมและทะเลต้องเชื่อฟังท่าน In Matthew 8:23 to verse 27, it says that when Jesus got into the boat, his disciples went with him. Suddenly, a violent storm came up on the sea, so the boat began to be swamped by the waves. Yet Jesus kept sleeping. They went to him and woke him up. Lord, they cried, save us, we're gonna die. He asked them, why are you afraid, you who have little faith? Then he got up and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. The men were amazed. What kind of man is this? They asked. Even the winds and the sea obey him. พี่น้องตอนนี้นะครับพระเยซูกำลังเดินทางไปเชียงใหม่ไม่ใช่นะฮะพระเยซูกำลังเดินทางไปเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าทศบุรีเพื่อช่วยคนที่มีผีสิงที่นั่น And right now, Jesus, in this situation, Jesus is going to Tusbury. I don't know if I said ผู้ชาย it คนนี้ไม่ใช่คนดังธรรมดาแต่โคตรดัง This man, the demon-possessed man that Jesus went to go cast out devils, he was really famous for เป็นเหมื being. อนไอคอนของเมืองทศบุรีเลยว่าผีดุเมืองทศบุรี He was the icon of Tusbury, the demonized man. มัทธิว8ข้อ28ครั้นพระองค์ทรงข้ามฟ้ากไปถึงแกนกาดาลาแล้วมีคน2 คนที่มีผีสิงลงจากอุโมงค์ฝังศพมาพบพระองค์เขาดุร้ายนักจนไม่มีผู้ใดอาจจะผ่านไปทางนั้นได้ In Matthew 8, verse 28 says that when Jesus arrived on the other side in the region of Gerasenes, 2 demon-possessed men met him as they were coming out of the tombs. They were so violent that no one could travel on that เว road. ลาใครเดินผ่านไปทางนั้นเขาก็ Whenever anyone would walk through that road, they would be like, ah, ah, ah. และอยู่ตรงท่าเรือซะด้วย And they were at the harbor as well. ทุกคนที่เดินทางมาผ่านเหมือนสนามบินดอนเมืองพอลงมาปุ๊บก็มีคนบ้าคนหนึ่ง It's like they were at the harbor. So like, imagine you're landing in Don Mueang and somebody's like, ah. นะครับพี่น้องผู้ชายคนนี้ดังมาก This guy was really famous for. ๆนะครับ
ข้อคิดอันหนึ่งก็คือว่าพระเยซูนะโดนขัดขวางโดยพายุระหว่างการเดินทางที่พระองค์กำลังจะไปที่ในการขับผีผู้ชายที่เมืองนี้ So, the first thing is Jesus was blocked by the storm to not go, deliver this man. This storm was trying to block him. นะครับคนเราเนี่ยมักจะพยายามหลบอยู่ในบางที่ที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด So many people try to hide in the place that they feel secure, where they feel the บางคนบอกว่า safest. ทำไมเป็นคริสเตียนทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วย And you guys sometimes think, I'm a Christian, why do I have to see this situation? โอ้ย Oh, ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ why do I have to face something like this? พี่น้องชีวิตคนเราก็อยู่เหมือนคนที่เดินริมทะเล We're living like the people who are walking by the sea. ท่านอยู่โบสถ์นี้ท่านก็เจอบางเรื่อง ท่านอยู่ข้างนอกไม่เป็นคริสเตียนท่านก็เจอบางเรื่องอยู่ดี You're in here, you're definitely gonna have something that come in, but when you're outside, it's the same thing. You're still gonna. พี่น้องคนเราไม่มีหรอกครับ passive income There's no such thing as passive เงิน income. เวลาสุขภาพ Money, time, and health. คุณคิดไหมว่าจะมีธุรกิจบางอันที่สามารถให้คุณได้ครบทั้ง 3 อย่างในเวลาเดียวกั You น think there's a business that can give you all three of these things at the same time? มันมีไหมที่เงินกับเวลาจะมาพร้อมสุขภาพ ส่วนมากมาไม่พร้อมกันหรือสุขภาพกับเงินก็ไม่มาพร้อมเวลา So these three things can't go together at the same time. นะครับผมเห็นคนที่ทำธุรกิจเหล่านี้นะครับบางคนก็เป็นมะเร็งตาย I see some people who are doing these businesses, some of them die to บางคน cancer. ก็หย่าร้างกับสามีตัวเอง Some people die, not die, divorce. แล้วอย่าบอกเลยนะว่ามีเวลาโคตรจะไม่มีเวลา And don't even start talking about time. They do พี่น้องมัน not ไม่มีหรอก have ค time. รับที่ไหนที่เราจะหลบพายุได้อะ There's nowhere that you can run away from a storm. พี่น้องเลิกเป็นเหยื่อเลิกเป็นคนที่น่าสงสารบนชีวิต Stop being a victim. พี่น้องเอเมนไหม Amen. คนเรานะครับยังไงเราก็ต้องเจอพายุสักครั้งบนชีวิต In our lives, there's definitely going to be at least one storm in our life, definitely. หลักการจากพระวจนะตอนนี้สอนเราว่าเราไม่สามารถป้องกันพายุได้ And the second thing is we cannot, protect ourselves from this storm. พายุไม่ต้องเตือน Storms don't have to อยากหนุ warn น you. ใจพี่น้องทุกคนให้เก็บมือถือท่านนะครับ I want to encourage you to keep your นะครับ phones โฟกัสอยู่กับกับพระวจนะนะครับ focus on the preaching. ทำไมอาจารย์รู้ Want to know why I know? ผมเป็นอาจารย์มหาลัยมาก่อน I was a university professor. I see you, baby. ผมสอนเนี่ยคลาส200 คนไม่มีใครเล่นมือถือแล้วหลบไปจากสายตาผมได้ I taught a class of 200 kids. Nobody ผม could จะ get พู on ดกับ their เขาด้วยความ phone สุ when ภา I พ was ว่า teaching. จะฟังหรือจะเล่นก็เชิญข้างนอกนะครับ I'm going to talk really politely. If you want to play on your phone, please ใช้ go ชีวิตอย่างนี้มา outside. นานหรือยัง Have you lived your life like ทำ this อะไร for ก็ไม่ so ตั้งใจ long? You never focus on นะ anything? ครับฟังดีๆนะ Listen. ผมเป็นคนเดิมไม่เคยเปลี่ยน I've always been the same and I'll never change, people. พายุตามธรรมชาตินะครับจะเกิดโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว Storms that happen in the naturally, พี่น้องอย่าลืมนะว่าพระเยซูเดินทางกับชาวประมง they happen without us preparing. And don't remember, Jesus was traveling with เขาคือ fishermen. เขาไม่ใช่ชาวประมงธรรมดาเขาคือ fish company They weren't just normal fishermen. They เขา were เป็น a บ fish ริษัท company. ประมงเปโตรจำกัดและผองเพื่อน They were a fishing company, Peter Limited. ไม่ได้เชี่ยวชาญนะโคตรเชี่ยวชาญในการจับปลา They weren't just experts, they were the super experts. รู้ดีว่า on ทะเล catching เนี่ย fish. มันจะมีคลื่นไหมมันจะมีพายุไหมจะไปได้หรือไปไม่ได้ They knew that this sea and that sea, when those waves were coming, or like when a storm would come ตอน in. ที่พระเยซูกำลังจะเดินทางไปยังอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเลยไปเลยพระองค์สบายมาก When Jesus was going to cross to the other side to, cast out these devils, ไม่ใช่ฤดูมรสุม they said that, hey, it's going to be chill, no storms. เดินทางได้สบายมากพระองค์ Yeah, it's going to be chill. และในที่สุดในมาระโก 4:37 และพายุใหญ่ก็ได้บังเกิดขึ้น In Mark 4, verse 37, it said, then a violent windstorm came up, คลื่นซัดเข้าไปในเรือจนจะเต็มอยู่แล้ว and the waves began breaking into the boat. And Wow. The boat was being พี่น้อง overswalled. พายุมักจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ได้รับคำเตือนล่วงหน้า Storms happen without warning. เราไม่รู้หรอกครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น We do not know what is going to happen. เราไม่รู้จริง We definitely do not know. ๆ ว่าบางเรื่องอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน Some things may happen to your life. เพราะฉะนั้นการเผชิญหน้ากับมันท่าทีที่ถูกต้องจึงสำคัญที่สุด And when you're facing with these storms and things, your intentions and how you put yourself in that ไม่ต้องพยายาม situation ป is กป้อง really ชื่อเสียง important. ตัวเอง Don't try and protect your image. ไม่ต้อง your พยายาม public ปก image. ป้องสร้างระบบอะไรขึ้นมาเพื่อปกป้องสกรีนคนนู่นนี่เชื่อผม อะไรมันจะเกิดมันก็เกิด
Don't make a system where you're screening people on how they come in. Whatever is going to happen will happen. พระเยซูนี่แสนดี Jesus was amazing. He was the best. He was so มัน good. จะมีใครดีเท่าพระเยซูอีกไหมอ่ะ Was there anyone even better ใคร than จะมีพระปัญ Jesus? ญาเท่าพระเยซูไหมอ่ะ Who had more wisdom than Jesus? สุดท้ายก็มีตระกูลดาร์ตออกมา And ยูดาร์ตไง suddenly there was a Juju out here. Judas. เปาโลเป็นอัครทูตรับใช้พระเจ้าด้วยความจริงใจ Paul was an apostle who served the Lord with สุดท้ายก็มีคน wholeheartedness. ตระกูลดาร์ตออกมาคือเดมาร์สไง And suddenly, okay, the joke is like somebody with a name that ends with AS. So Demas came. Jesus had Judas. เมื่อ2 อาทิตย์ Paul ที่แล้ว had นะครับ อา Demas. จารย์โจชัวมาฟื้นฟูเทศนาที่ตึก Ample Tower And you know, a few weeks ago, Pastor Joshua came to Ample Tower to have a revival service. อยู่ดีนะครับพี่เก๋ก็เดินมาบอกผมบอกว่ามีช่องนักข่าวช่องดังช่องหนึ่งมารอสัมภาษณ์ผมข้างนอก And Miss Gaya, she came and told me that a really famous news channel came to interview me. ผมก็ไปก็ได้เดี๋ยวไปต้อนรับเขาหน่อย ผมก็เดินออกไปแล้วก็เขาก็ถามผม So I walked out, you know, wanting to invite them, and then they gave me questions. นะครับสัมภาษณ์นานมาก They interviewed me so long, ซัก people, ถามประเด็นต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ asking all these different pointers. พอตอนจบเนี่ยเขาก็ปิดไมค์แล้ววางกล้องลงแล้วก็ถามว่าคนที่เขามีใครมีเรื่องกับอาจารย์ไหมครับ And in the end, they, you know, shut down the cameras, no more microphones. They were like, does anybody have แล้ว a ผมว่า problem ผม with you, ตอบดี Pastor? มากถ้าฟังผมทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างมันจะเคลียร์หมดเลย If, you know, I answered them like really nicely, and all of this drama wouldn't even happen if they showed the full tape. มาเลยเที่ยงวันทันข่าว And then the noon news of Thailand just came on. คริสตจักรอ้างคำสอนพระเยซูใช้ไฟล้างผี This church is saying that Jesus lets him use fire to destroy the demons. และที่ผมสัมภาษณ์จริงๆมันควรจะไปหักล้างเลยนะ มันไปออกอีกวันหนึ่ง And you know, that interview should have like cleared everything up, but it came out the next day. ตัดเหลือท่อนกระตึงหนึ่ง Only cut out a teensy weensy bit of the interview. ผมคิดว่าถ้าฟังผมสัมภาษณ์หมดข่าวมันคงไม่มันอ่ะ If the people listen to my entire interview, there would be no hot goss. ผมไม่ได้กังวลตอนสัมภาษณ์เลยผมก็ไม่รู้จะกังวลเรื่องอะไรอ่ะก็พูดความจริงทั้งหมด And you know, during the interview, I was just speaking truth, you know, people. นะครับหมายว่าอยู่ดีๆนะครับพายุก็มา And suddenly, the storm just came in. จริงๆเนี่ยผมต้องยอมรับนะผมรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตมันเรียบสมูท You know, I gotta admit, my life recently has been smooth like a baby. หลังจากพายุต้นปีมาเรื่อยๆนะครับก็มีมาบ้างอะไรนู่นนี่นั่นบ้างแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตผมเรียบง่าย And you know, from that big storm that happened in the start of the year, my life has been, you know, little bumps and all that, but you ทา know, ง it's ชีวิต been ผ pretty มเหมือน smooth. ทะเลสาบกาลิลีที่เงียบสงบแล้วผมกำลังจะแล่นเรือข้ามไปฝั่งตรง I ข้าม was just, you know, chilling at the Galilee River beach side. อยู่ดีผมกลายเป็นคนมีชื่อเสียงระดับประเทศ Suddenly, I'm super famous now, people. นะครับ Yes. เราไม่รู้หรอกครับว่าเมื่อไหร่พายุจะมา We will never know when storms are coming in. พี่น้องแต่สิ่งหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็คงเห็นว่าผมไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเลย You know, you guys can see from my facial expressions, I do not have any พี่น้อง anxiety ถ้าเราเป็น about คนที่ this. ถูกต้องเราจะกลัวอะไรฮะ If we are standing in righteousness, what do we have to fear? นะครับเพราะฉะนั้นผมเพิ่งไปประเทศเวียดนามมานะครับไกด์บอกว่าประเทศเวียดนามเนี่ยมีสินค้าส่งออกก็คือผลิตและส่งออกพายุมาให้ลาวและไทย So recently I went on, you know, a tour of Vietnam, and our tour guide said that Vietnam is the manufacturer of storms sending to Laos and Thailand. พี่น้องรู้ไหมค่าแรงที่เวียดนามขั้นต่ำประมาณ150 บาทต่อวัน Minimum wage in Vietnam is 150 baht per day, which is like $4 or แต่สิ่งที่ผม $5. เห็นนะครับพอผมไปที่ดานังนะครับฝนมันตกเช้าตกเย็นเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดตกอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย And when I was in Da Nang, it was constantly raining, like bye rain, and then bye come back rain, bye come back. แต่ Yeah. พี่น้องรู้ไหมคนเวียดนามเนี่ยเขาไม่เคยกลัวเลยเขาขยันมาก The Vietnamese people, they were not scared of all. They ฟ้า were really ฝน hardworking. สถานการณ์ต่างๆ ไม่ทำให้คนเหล่านี้สั่นสะเทือน Rain, thunder could not shake these people. เพราะว่า
เขาผ่านสถานการณ์ต่างๆ บนชีวิตต่างๆ มามากมาย because they faced so many things in their lives พี่ already. น้องผมไม่ได้อยู่ดีๆพระเจ้าก็อนุญาตให้มันเกิดเหตุการณ์นี้กับผมพี่น้องผมผ่านเหตุการณ์ชีวิตประสบการณ์ชีวิตหลายอย่างมามากพอสมควรในระดับอายุที่ผมเป็น It's not like God's just gonna throw this wham bam at me and then no, God let me go through so many experiences in my life, in the course of my life, so I could be ready to take on this thing. เคยติดหนี้อยู่30 ล้าน เคยโดนฟ้องหมิ่นประมาทเคยอยู่ในอยู่ดีคนก็ประโคมข่าวโจมตีผมว่าผมไปโกงเงินคริสตจักรสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนมากเนี่ยผมกับภรรยารับกันอยู่2 คน แล้วก็ผู้นำเท่านั้นเองแต่ส่วนมากที่มันหลุดมาถึงท่านเนี่ยมันก็มีแค่ต้นปีกับตอนนี้แหละ And you know, sorry, God let me face many things, debt and the law coming after me, and then the church saying that I had a scandal that I was like trying to take money from the church, and you guys only see that from the start of the year and right now, but me and the leaders have been facing so many things along แล้ the ว course ห of ลาย the year. คนนะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เลยทำไมรู้ป่ะเพราะท่านไม่เคยเป็นจุดยืนเดียวกันกับที่นี่ไง And so many people have not faced these things because you have never stood up with us. You've never taken a stand. นิ้วเจ็บทั้งร่างกายก็เจ็บ If our finger hurts, the entire body hurts. โอ้ as ไม่ well. มีอะไรเลยไม่มีอะไรข่าวไม่สนใจไม่มีอะไรกับฉันเลย None of these news affects me. Nothing's gonna affect me. ก็ท่านไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรไง Because you're not a part of this body, baby. มาท่านก็ยิ่งหางจุกตูดไปแล้วอะไม่ได้ว่าท่านเป็นหมานะแต่ว่า You're like a tail. I'm not saying you're a dog. ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย You never face any of the คน consequences. ที่บ้านท่านยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าท่านเป็นคริสเตียนเนี่ย People at your house don't even know that you're a Christian. หรือที่บ้านท่านไม่รู้ซะด้วยซ้ำท่านเป็นสมาชิกโบสถ์เนี่ย And people at your house don't even know that you're like a ค member น of มา this เล่าให้ผม church. ฟังเต็มไปหมดเลยมีคนมาถามว่าโบสถ์ลูกหรือเปล่า And so many people have been asking our members, hey son, are you part of this church? นะครับนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังว่าพายุเกิดขึ้นแม้เราป้องกันไม่ได้ครับ This important thing is storms definitely will happen and sometimes we can't protect. Yeah. ต่อมานะพี่น้องพายุจะมีลักษณะหนึ่งคือทำให้เรากลัว And storms have this thing about them that they will make us afraid. มัทธิว 5:28-25 สาวกพระองค์ได้มาปลุกพระองค์นอนหลับอยู่ตรงหัวเรือพระเยซูขึ้นอย่างนั้นนอนหลับอยู่ Matthew มัทธิว 8 ข้อ 25 Matthew 8 verse 25. พระเยซูเนี่ยหลับอยู่ที่หัวเรือทำไมกดไม่ไปแล้วอะมีใครไปกดพอยเตอร์ผมไหมครับ Jesus spoke to the disciples. นะครับแล้วเขาก็เลยปลุกพระองค์ทูลว่าพระองค์เจ้าข้า And they ขอ cried โปร out, ดช่วยลูกช้างด้วย ลูกช้างกำลังพินาศแล้วพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าเหตุไฉนเจ้าจึงหวาดกลัวโอ้เจ้าผู้มีความเชื่อน้อย In Matthew 8 verse 25 it says, they went to him and woke him up. Lord, they cried, save us, save us, save us. We're going to die. In Matthew 8 verse 26 he asked them, why are you afraid? You who have little faith. Then he got up and rebuked the winds and the sea and there was a great calm. คำว่าพินาศตอนนี้ในภาษาเดิมใช้คำว่าอโพลิมีที่แปลว่าการถูกทำลายให้สิ้นสุดทำให้พินาศฆ่าสูญเสียทุกอย่างบนชีวิต And the word die in here, it uses the word apolymi, which means like to destroy, to incinerate, something like that. คำนี้เป็นคำเดียวที่ถูกใช้กับคำว่าอปอลิโยนนะครับในวิวรณ์ 91 ที่แปลว่าผู้ที่คุมเหวนรกที่แปลว่าผู้ทำลาย It is also is connected to the word Apollyon, who in Revelation is talking about the person who's guarding the gates of hell. พี่น้องเหตุการณ์เหล่านี้มักจะมาในลักษณะที่ว่าเราสูญเสียแล้วเราพินาศแล้วคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่คงต้องจบแล้วกลายเป็นลัทธิแล้ว And these storms come in the form of oh no, we're cooked, chat, and then the church is cooked. God, อย่าแล้ว we're cooked. โอ้ย Oh. คริสเตียนทั่วประเทศไทยเดือดร้อนกันหมดแล้ว Oh, the Christian picture in Thailand is, oh no. เราจะอยู่โบสถ์นี้ได้ยังไงโอ้ยมันมีข่าวอย่างเงี้ย How could we be in this church? There's so much news.
สั่นไปหมดแล้ว Oh no, I'm so scared. I'm tinkling my pants. ถามนิดนึงมันมีชื่อคุณด้วยเหรออยู่บนข่าวมีชื่อผมไหมมี Huh? What do you mean you're scared? There's none of your names in the news. It's my name, boy. It's my name. เขาอ่านชื่อแต่นามสกุลผมเต็มเลย They read my entire name and my surname as ชื่อ well. โบสถ์ก็ชัดเจนโคตร And our church name as well, Chris Jack ๆผมถามจริงท่านเดือดร้อนอะไรอ่ะ Well, let me ask you, what does this have to do with you? How are you ท่าน suffering เดือด from ร้อนเหร this? อครับ You're suffering? ท่านสมาชิกที่เคารพ Blessed member, esteemed member of the church. Huh? ผมนี่แหละ It's me. แล้วผมคิดว่าผมนั่นไหมมันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้ขอโทษนะมันไม่ใช่ครั้งแรกไง And you know, it's not the first time this has happened. ผมเจอมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว I can't even count how many times this has happened to us. พี่น้องเราจะสูญเสียทุกอย่าง We're gonna lose everything, people. We're gonna lose everything. พี่น้องจำเอาไว้ว่าคริสตจักรสมัยแรกอ่ะเขาหาว่าเป็นลัทธิกินเนื้อมนุษย์ Remember, the early churches were called flesh-eating cannibals. แหมท่านมีชื่อเสียงมาก Yeah, you're really famous. ในย่านนี้ไม่มีใครรู้จักร้านไก่ย่างของฉัน Nobody here knows about เป็น my อย่างเงี้ย fried เขา chicken จะมา shop. กินไก่ย่างของฉันหรือเปล่า Is this gonna affect my chicken shop? พี่น้องจริงๆในพระคัมภีร์ตอนอื่นเนี่ยได้บรรยายว่าคลื่นมันแรงขนาดโยนสาวกลอยขึ้นไปในอากาศเลยนะ The Bible describes these waves on, when they were traveling, that it could lift the disciples off the boat and fling in เห the ตุการ air. ณ์เนี่ยมันรุนแรงนะจนชาวประมงมืออาชีพเนี่ยเขายังทนไม่ไหวเลยในเหตุการณ์เหล่านี้ It was so strong that professional fishermen could not stand these เขาโยน waves. เรือมันขนาดมันโยนคนขึ้นไปในอากาศแล้วตกมาตุ๊บ And it was so strong that people were flying in the air. ทุกคนหาข่าวคาบข่าวมาให้ผมหมดเลย And people have been sending me so much news about this thing. อาจารย์คมเอกก็นอนไม่หลับ Pastor Kevin can't sleep เพราะกินกาแฟ because he's been eating coffee. You know that coffee good. วันนั้นผมก็ทำไมเรานอนไม่หลับวะ I was so confused. นี่เรา Why กังวล can't ใน I เรื่อง fall นี้เกิ asleep? นไปหรือเปล่าเนี่ย Am I too worried แล้ว about พระ this วิญญาณก็ entire พูดในใจบอกว่า situation? เจ้ากินกาแฟไปตอนกลาง And the วัน Holy Spirit told me, nah, you've been drinking coffee. พี่น้อง Brothers and sisters, อย่าไปกังวล do not worry. ถ้าพระเจ้าไม่ให้ท่านตายท่านก็ตายไม่ได้ If God doesn't want you to die today, you cannot die. พี่น้องรู้ไหมมีพี่น้องท่านหนึ่งอ่ะเขาก็ถามพระเจ้าว่าทำไมเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นกับโบสถ์ด้วย One of our lovely brethren came and asked me, พระวิญญาณตัดในใจเขา why บอก this ว่า thing had to happen. เจ้าอ่ะทำงานองค์กรคริสเตียน And then the Holy Spirit told me to tell them that you are working in a Christian ให้ organization. ทุนการศึกษาเด็กช่วยเหลือคนยากลำบาก You've been giving scholarships to kids and helping the people who need help. แล้วมีใครรู้จักเจ้าไหม Does anybody know you? มีคนหนึ่งมาบอกว่าอาจารย์ ถ้ามันมีคนวางมือคนตายแล้วฟื้นจากความตายหนูว่าก็ยังไม่ดังเท่าเรื่องนี้นะ You know, someone told me that, Pastor, if somebody raised somebody from the dead today, it wouldn't be as famous as what has been พี่น้อง happening เรา to ไม่ใช่ลั us. ทธิ We are not a cult people. เพราะไอ้คลิปพวกเนี้ยเราเผยแพร่เป็นสาธารณะ Because all these videos we're sharing publicly. So ลัทธิ cults อะไร are จะมาเชิญ secretive. จะเอาพิธีกรรมประหลาดไปเผยแพร่ตลอดเวลา What kind of cult would share all the cult activities on YouTube? พี่น้องว่าจริงไหมมันมีมาตั้งนานแล้ว We've been doing this for a long time. แล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งขึ้นมาบอกว่าเราไปว่าเขาประหลาด แต่เราไปไหว้ขอนไม้นี่ไม่แปลกนะ And one really prominent figure in the Buddhist world, they were saying, we're calling them weird for, shaking, but we're literally giving respects to trees. พี่น้องไปเมากันเละในผับอะมั่วสุมกรรมอารมณ์ทางเพศโลกีไปเต้นในคอนเสิร์ตอะปกติ So many people are in the clubs, they be drinking, and they be like, เต้น so ในโบสถ์ drunk. วิ่งใน That's โบสถ์ normal. ผิด Running in the church, ประหลาด getting touched by the Holy Spirit. That's weird. Hey, I'm definitely not drinking. what What? อะไรครับเนี่ย ทำไมเขาต้องวิ่งทำไมก็เขาอยากออกกำลังกายไง Why did they have to run? They need to get their cardio in. That 10,000 steps, people. Blah.
และที่มันเอาทองมาแปะหน้ามาอะไรไปที่อินเดียเนี่ยมันจะมีซิวลึงอ่ะเราต้องมือไปป้ายไปรูปอย่างเงี้ยท่านคิดว่ามันปกติเหรอ And you know those people in India, they're putting gold on their heads and touching these weird sacred items. That's not weird. แล้วไปไหว้เจ้าเข้าทรงอ่ะเรานับเราไม่ดูหมิ่นความเชื่อไหนแต่ว่าคือของเรานี่ไม่ได้แปลกนะ And those voodoo doctors and people getting like possessed, that's not weird. And we're not like, disrespecting other religions, not พี่น้อง saying ไป that. เต้น But ใน like, ผับไปเมายากันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ getting high on drugs and drinking that beer is understandable, people. แต่อยู่ในโบสถ์เต้นบ้างหัวเราะบ้างเมาบ้างผิดยังไม่ได้กินเหล้านะจ๊ะ But in the church, we're getting touched and we're not even getting drunk by drinking alcohol and we're getting touched and we're running around. That's wrong. 1 เปโตร 4 ข้อ 12 ท่านที่รักอย่าประหลาดใจที่ท่านต้องได้รับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสเพื่อเป็นการลองใจเหมือนหนึ่งว่าเหตุการณ์อันประหลาดได้เกิดขึ้นกับท่าน In 1 Peter 4, verse 12, it says, Dear friends, do not be surprised by the fiery ordeal that is taking place among you to test you, as though something strange were happening to you. พี่น้องรู้ไหมว่าสอนเพลิงพยามารสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสอนเพลิงที่ธรรมดายิงมานะเขาต้องเอาโล่เนี่ยไปชุบใส่ทำหนังคลุมแล้วก็ไปชุบน้ำให้ชุ่มแล้วเวลาทำไมต้องชุบน้ำให้ชุ่มรู้ไหมเพราะว่าสอนเพลิงที่มันยิงมามันไม่ใช่เป็นสอนเพลิงปกติมันยิงมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีดินปืนเนี่ยอยู่ตรงสอนเพลิงพอยิงมาปุ๊บนะถ้าไม่มีน้ำดับนะมันจะดังตุ้มมันจะเกิดเสียงที่น่ากลัวเกิดขึ้นเต็มไปหมด So, when we're talking about the ancient weapons and how the Bible talks about that the devil has fiery arrows, they're not just fire arrows, they're rocket arrows. So that's why people had to dip their shields in water to have a lot of water, because if you did not have water, when the fiery arrows came, they had gunpowder and they would explode like boom. นะครับซาตานพยายามทำให้คนตกใจ Satan is trying to make us surprised. นะครับต้องการให้คนเนี่ยทิ้งคริสตจักรไปให้หมด He's trying to make us leave the church. แต่ผมเรียนรู้ว่าทุกครั้งที่พายุมาหลังจากเหตุการณ์นั้นคริสตจักรจะโตขึ้น And I've learned from so many storms. I'm a storm veteran, and so many storms have been coming in that every time this comes in, the church will grow. นะครับหลายครั้งนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้นะครับหลายคนที่มีจุดยืนชัดเจนอาจจะโดนข่มเหง And when these things happen, people who have a real stand with us, they will also be condemned. พี่น้องชีวิตและเกียรติของท่านถูกทำลาย And your honor and your life it's kind of being destroyed because of พี่น้องมันคือการข่ม standing. เหงเล็กๆน้อยๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่พระเยซูโดน This is so tiny compared to what Jesus had to face back on พระ that เย day. ซูถูกด่าว่าเป็นนายผี Jesus was called king of demons. นะครับเจอเดินกล่าวร้ายว่าแบบดูหมิ่นพระเจ้า And he was called that he was belittling God. ในวันที่ยังมีสาวกแค่12 คนนั้นพระเยซูก็คือลัทธิใหม่ที่มาจากชาวยิว And when Jesus was with his 12 disciples, he was the newest hot cult in the วั Jewish นแรกที่ culture. เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นนะครับแล้วผมไปเจอพี่น้องมาบอกอาจารย์หนูดีใจมากเลยที่มันเกิดเหตุการณ์นี้กับโบสถ์เราดังแล้วอาจารย์โบสถ์เราดังแล้วโบสถ์เราดังแล้ว And then one of our church members came to me. I'm so happy this thing happened because our church is famous now. Our church is famous now. นะครับผมว่าก็จริงว่ะ And I'm like, yeah, maybe. Yeah, พี่น้อง that's แต่ right. ประเด็นที่สำคัญที่สุดพระบีบอกว่าเราอย่ากลัว And the Bible tells us to do not be afraid. เราอย่ากลัว Do not be afraid เพราะเฮียอยู่ด้วย because I am with you. Yeah, I'm not. ถ้า gonna ท่านต้อง try. ไปเปิดโบสถ์ในที่ใหม่ๆนะเดี๋ยวผมไปด้วยสมมติผมไปด้วยเราเปิดโบสถ์มาเยอะมากเลยจริงไหมเดี๋ยวผมไปด้วยไม่ต้องกลัว And when we're opening churches in new places, I'll go with you. Do not be นะครับ afraid. พี่น้องเราไม่ได้เผชิญกับสิ่งนี้คนเดียว We're not facing this alone. พระองค์แค่หลับอยู่ตรงหัวเรือแค่นั้นเอง Jesus is just kind of taking a nap at the head of the boat. อิสยาห์ 41 ข้อที่ 10 บอกว่าอย่ากลัวเลย เพราะเราจะอยู่กับเจ้า อย่าขยานเลย เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยความมือขวาแห่งความชอบธรรมของเรา Isaiah 41 verse 10 says, Do not be afraid because I am with you. Do not be anxious because I am your God. Keep on strengthening you. I'm truly helping you. I'm surely upholding you with my victorious right hand. Victorious right hand มือขวาแห่งชัยชนะโยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 9 เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าเราสั่งไว้แล้วไม่ใช่เหรอสั่งไว้แล้ว
จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าตกใจหรือข้ามกลัวเลย เพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าจะสถิตกับ Joshua 1 verse 9 เจ้า says, I command you, have an eye, be strong, courageous, don't be fearful or discouraged, because the Lord your God is with you wherever you go. นะครับสำหรับหลายคนนะครับอาจจะเป็นสายข่าวสืบข่าวนักข่าวนะครับผมยินดีต้อนรับท่านมาก For many people that are here who are, secret spies, who are here for, the newest ๆพอเมื่อท่าน journaling, เข้ามาในคริสตจักร I แห่ง welcome นี้ you. ท่านสุ่มคนใครก็ได้นะครับที่เป็นสมาชิกจริงๆนะไม่ใช่อย่างนั้น ท่านจะพบความจริงจริง And when you ask any of our church members, not those people, you will know the truth. ๆพระคัมภีร์สั่งแค่เรื่องเดียวว่าอย่ากลัว Bible says, do not fear. อย่าป๊อด Don't be a wuss. เอเมนไหมเพราะอะไรเหตุผลเดียวคือพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน Because God is with you. ไม่ต้องกลัว Do not be afraid. พระคัมภีร์ให้เหตุผลว่าที่เรากลัวเนี่ยเพราะเรามีความเชื่อน้อย The Bible says that sometimes we get scared because we have little faith. มัทธิว8ข้อ26บอกว่าพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าเหตุไฉนเจ้าจึงหวาดกลัว โอ้เจ้าผู้มีความเชื่อน้อย Matthew 8 verse 26 says, he asked them, why are you afraid, you who have little faith? นะครับคำนี้มาจากว่าโอลิโกพิทอสนะครับที่แปลว่าความเชื่อเล็ก This word comes from the word oligopistos, which means tiny faith. ๆไม่ใช่ไม่มีความเชื่อนะมีความเชื่อแต่นิดหน่อย It doesn't mean that you do not have faith. It says that you have พี่น้องคนที่อยู่กับ teensy พี่ faith. น้องรู้ไหมว่าการไปแมคโดนัลด์ไม่ทำให้เรากลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ Going to McDonald's does not make you a burger. พี่น้องการไปสนามบินก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ขึ้น And going to the airport does not always mean you're going to get on a การ plane. มาโบสถ์ก็ไม่ได้แปลว่าท่านจะกลายเป็นคริสเตียนที่มีความเชื่อ Coming to church does not mean you will become a Christian with faith. เพราะคนพวกนี้ติดตามพระเยซู Because these people follow Jesus. สาวกทั้งหมดติดตามพระเยซูคริสต์ All these 12 disciples, they followed Jesus. ติดตามตัวพ่อ They followed the dad, พระอาจารย์ของพระอาจารย์ the teacher of teachers. แต่พอถึงเวลาจริง ๆ ก็ไม่มีความเชื่อ But when the time came, they did not have faith. นะครับพี่น้องหมายว่าไงครับ ความเชื่อของชีวิตของเรานะครับ มันจะถูกวัดเมื่อเราเจอพายุว่าเรากลัวหรือเปล่าหมายว่าไงครับหลายคนอยู่ในโบสถ์แต่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีความเชื่อ หลายคนสักแต่อยู่นาน แต่ก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนที่เติบโต พี่น้องจำเอาไว้นะ ว่าวันหนึ่งเดดไลน์มันจะจบหลายคนย้ายไปที่นั่นย้ายไปที่นี่อยู่โบสถ์นั้นอยู่โบสถ์นี้เลิกสักที Storms come to test our faith, and people who have little faith, they're jumping from churches to churches, churches to churches. But these storms come to test your faith. จะอยู่โบสถ์ไหนก็อยู่สักที่หนึ่ง Stop it. Just lock in with like one church. ท่านจำเป็นต้องเติบโตในความเชื่อได้แล้ว You have to grow in your faith. เข้าใจไหม Understand? เหมือนภาพยนตร์เมื่อสักครู่อะผู้หญิงที่นี่เขาไม่ต้องการพวกคริสเตียนมาจีบผู้หญิงหรอกมาจีบสาวอะ Like that short movie that was talking that the girl was saying, I don't เขา want ชอบ a คน Christian เติบ that โตฝ่ายวิญญาณ come to hit on girls, but she wants someone who's grown spiritually. เอเมน Amen.